ดีครับผมตอนนี้ก็มาถึงต้นพึ่งรังพึ่งแล้วนะครับผมพานให้ก็กำลังจะเตรียมตัวตอกพลอยขึ้นนะครับนี่ครับก็ผมรังพึ่งรังใหญ่นะครับผมเดี๋ยวไปลุ้นหัวน้ำกับพันให้ข้างบนนะครับผมขอแต่งตัวก่อนนะครับผมผ่านจะใส่เชือกแล้วครับจะตอกซอยนะครับผมผ่านเกินไปถึงแล้วนะครับโอ้ดุมากครับผมสวัสดีบนต้นครับผมถึงแล้วครับรังใหญ่นะครับแต่น้ำหวานไม่มีครับเสียดายครับแต่ก็พอได้สักนิดนึงเดี๋ยวขอตัดนะครับสูงนะครับไม่ค่อยมีน้ำหวานครับนี่เป็นบางที่นะครับที่จะมีน้ำหวานแต่ก็ขอรังครับอาจจะเห็นอยู่นะครับขอตัดเด้อหมดนะครับขอเปิดเด้อครับ
มาณเกือบขวดขอลงนะครับพานักก็กำลังลงมานะครับผมเอาเสร็จแล้วนะครับพานักก็ลงมาแล้วนะครับผมใกล้ถึงแล้วนะครับนี่นะครับผมก็จะเก็บของเดินออกจากป่านะครับลงมาแล้วนะครับผมโอ้ยน้ำหวานดูครับรังยางใหญ่นะครับมองไปหัวน้ำปูดนะครับผมนิดเดียวนะครับลงมาโอ้เสียดายมากนะครับเครื่องกลมมาแล้วนี่ครับตัวอ่อนนะครับผมตัวอ่อนสวยนะครับ2-3 โล2 โล2 โล 3 โลนะครับตัวอ่อนสวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับพานัดติดตามเคยนะครับผมมาตีอยู่ต้นมะข่านะครับผมนี่ครับเดี๋ยวขึ้นไปลุ้นกับพานัดข้างบนนะครับผมน่าจะมีที่จับอยู่นะครับตอนนี้ก็เตรียมของอยู่นะครับผมนี่ครับคนพามาครับผมพานัดก็จะขึ้นต้นนี้นะครับรอรุ่นนี้กันนะครับผมพานัดก็ขึ้นไปแล้วนะครับผมพานัดก็ไปนั่งบนง่ามแล้วนะครับผมเดี๋ยวลุ้นกับข้างบนกับพานัดนะครับผมสวัสดีบนต้นนะครับถึงแล้วครับหัวน้ำก็พอได้อยู่นะครับรังใหญ่นะครับแต่หัวน้ำไม่เท่าไหร่แต่ก็พอได้เดี๋ยวเขาตัดเลยนะครับตำเอาดังไปให้ปลานะเด้อนี่ครับน้ำหวานได้อยู่นะครับ
ครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับขอลงนะครับตอนนี้พานักก็กำลังลงมานะครับผมพานักไก่ถึงแล้วนะครับผมเดี๋ยวก็จะถือของออกไปข้างนอกนะครับผมตอนนี้ก็ลงมาแล้วนะครับผมนี่ครับหัวน้ำก็ประมาณ2-3 ขวดนะครับผมก็พอได้อยู่นะครับอันนี้ก็ตัวอ่อนนะครับผมตัดไปกินจากโลนึงตอนนี้ไอแผ่นนี้ตัดไปกินนะครับไอแผ่นนี้เอาไปให้ปลากินนะครับผมปลากิโลอ้วนๆนะครับผมกูแล้วโฆษณาซื้อก็มีขายนะครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพันนัดด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ชมครับผมขอบคุณครับ